ตัวนะครับเอากระจังอยู่ไหนที่ตักอ่ะเนี่ยที่ตักมองข้างมองข้ามเลยไม่ดูอะไรเลยตัวเล็กเชือกมาไงเชือกได้ไหมไม่ได้เชือกตัวร้อยมามันจะห่วงติดไปแค่3 ห่วง2 ห่วง 3 ห่วงใส่หัวใส่ตกนั้นประจำนะคลองปลาขึ้นเยอะจริงแซมจะสั้นเอาดิสั้นนะยืนหาตัวยากๆอยู่ปลาฝายสวิงอ่ะ
ทีนึงเห็นไหม โอ้โดดขึ้นเลยเขาบอกเดี๋ยวทีใส่ลงขาดได้ไง ผมขนาดนั้นแล้วต้องขาดแล้วแหละ ดีต้องขาดของเขาบอกทีเดียว ขาดก็ยังดียังอยู่บนบกเอาแล้วตัวที่สอง ต่อตรงคุยอยู่นะเมื่อกี้ปลาก็เริ่มเงียบแล้วเงียบทางบ่อคนก็เริ่มทยอยกลับกันเยอะเลยเหลือกันไม่กี่คนแล้ว